วันนี้ยายจะทำเป็ดอบของเดนมาร์กนะคะที่เขากินตอนคริสต์มาสกันก็จะมาแชร์ค่ะเป็นเป็ด2 โล 62 โล 4ค่ะ2 โล 4ในตัวเป็ดเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องในไก่เป็นตัวเอกในตัวเป็ดนี้นะคะเขาก็จะมีถุงเครื่องในไม่ใช่เครื่องในไก่เครื่องในเป็ดอย่าพูดผิดนี่ค่ะก็จะมีคอกระดูกคอนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอธิบายไปจะมีหัวใจคอแล้วก็ตับนะคะนี่ค่ะมี3อย่างโอ้ยมีกึ่นด้วยมีกึ่นติดเป็ดนี้เป็นเป็ดที่ตัวค่อนข้างจะเล็กนะคะไม่ใหญ่เป็ดก็จะไม่มีความเหม็นคาวยายก็จะไม่ล้างอะไรมากมายก็จะล้างแค่พอให้เขาสะอาดนะคะนี่ค่ะวิธีทำเป็ดยายก็จะมีลูกพลุนนะคะลูกพลุนสีดำๆเนี่ยใส่ประมาณ10 กว่าลูกค่ะ12 ลูก13 ลูกก็ใส่จากนั้นก็จะมีแอปเปิลค่ะแอปเปิลเขียวหรือแอปเปิลอะไรก็ได้ที่เรามีตัวนี้เราจะยัดเข้าไปในตัวเป็ดนะคะเพื่อที่จะทำให้เป็ดเนี่ยไม่เหม็นคาวแล้วตัวนี้คนเขาก็กินได้ด้วยเขาก็กินกันนะคะคืออบในตัวเป็ดแล้วก็ออกมากินอย่างนี้นะเวลาคริสต์มาสเนี่ยบางคนเขาก็จะอบไปกับหมูอบเลยนะคะทีเดียวแต่คราวนี้ ยายอยากให้คนที่เขายังทำไม่เป็นนะคะค่อยๆทำไปทีละอย่างเพราะว่าถ้าอบพร้อมกันเนี่ยถ้าเนื้อหมูกับเนื้อเป็ดน้ำหนักไม่ใกล้กันนะคะมันก็จะทำให้อาหาร2 อย่างนี้แห้งหรือไม่ก็ไม่สุกยายว่าทำทีละอย่างละดีแล้วใส่อโรมาลงไปนะคะใส่ชูรสเพื่อความนัวเพราะตรงนี้เราจะเอาเข้าในตัวเป็ด ว่าอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะทาค่ะทาเป็ดจริงๆอ่ะถ้าเป็นคนจีนทำนะคะเขาจะเอาน้ำร้อนน่ะราดก่อนราดตัวเป็ดเพื่อให้หนังเป็ดตึงแต่ใครจะราดก็ได้ไม่ราดก็ได้นะคะแต่ยายไม่ราดค่ะเพราะว่าคนที่นี่เขาจะไม่ชอบกินหนังเป็ดกรอบๆเขาจะกินเป็ดที่สุกแล้วก็เปื่อยถ้าอบนานมากใส่เข้าไปค่ะอันไหนที่จะทำให้อร่อยใครไม่มีก็ใส่รสดีนะคะใส่รสดีลงไปนี่ค่ะยายก็ไปล้างมือมาแล้วเราก็จะใส่พริกไทยเกลือใส่ไปให้หมดค่ะกลับด้านใส่เกลือลงไปพริกไทยลงไปค่ะทาถูให้ทั่วยายจะใช้มือเดียวนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เปื้อน2 มือนี่ค่ะใครจะใช้ถุงมือก็ได้นี่ค่ะเราก็จะใส่ลงไปเลยใส่สลับกันแล้วก็ผสมกันอย่างนี้เลยค่ะผสมลูกพลุนกับแอปเปิลให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไปแล้วรสชาติของลูกพลุนเนี่ยก็จะอร่อยนะคะอยู่ในท้องเป็ดหวานกระดูก คนเดนมาร์กบางคนเขาก็กินบางคนเขาก็ไม่กินค่ะจากนั้นเราก็จะปิดเข้าไว้ถ้าเป็นกุ๊กนะคะก็จะมีเชือกถ้าจะปลอดภัยยายจะบอกให้นะคะถ้าเป็นยายจะตัดตัวนี้ออกค่ะตัดตรงตูดเขาออกเพราะอะไรเพราะตรงเนี้ย2 ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นนูนๆเนี่ยคือต่อมนะคะต่อมแบบเหม็นมาก
เขาเรียกต่อมอะไรของเป็ดก็ไม่รู้ถ้าเราจะเฉือนเนี่ยให้คว้านขึ้นมานี่ค่ะเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เป็ดเหม็นนะคะยายก็จะคว้านเลยนี่ค่ะตัดลึกๆหน่อยนะคะถ้าตัดไปโดนต่อมไอ้นี่เขาเนี่ยเหม็นทั้งเป็ดเลยนะคะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีร่องของเขาตัดง่ายนิดเดียวแล้วจะให้ดูต่อมเขาอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยนี่เห็นนูนๆอยู่ตรงเนี้ยมีดนี้ใช้อีกไม่ได้นะคะต้องเอาไปล้างเพราะดูจะเหม็นนี่ต่อมเนี้ยนี่ค่ะเหม็นมากอีกอันหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ข้างตูดเขาเนี่ยนี่ค่ะต่อมนี้2ต่อมเนี่ยอย่าให้ดูตำแหน่งเขาเฉยๆตำแหน่งเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลจากตูดเป็ดเท่าไหร่สำหรับแม่บ้านที่ไม่รู้ว่าทำไมเป็ดตัวเองถึงเหม็นนะคะเพราะว่าเอามีดนี่มาเฉือนโดนต่อมไอ้นี่เขาหรือต่อมตัวนี้แตกพอต่อมตัวนี้แตกนี่มันจะเหม็นไปทั้งเป็ดเลยนะคะโอเคค่ะแค่นี้แหละเอาทิ้งค่ะแล้วก็ยัดเข้าไปดันเข้าไปให้ลึกๆหน่อยเพราะเขาไม่มีตูดแล้วก็ปิดเขาเลยค่ะเนี่ยปิดสำหรับเป็ดนะคะยายจะใส่น้ำค่ะ500 ml ใส่ไปเพื่อไม่ให้มันเป็ดเนี่ยเขาไม่ให้เป็ดมันเป็ดที่หยดลงเนี่ยกระจายไปนะคะไม่งั้นก็จะเป็นแบบควันอย่างนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งเราก็จะเอาน้ำมาทำซอสได้ด้วยค่ะมาดูกันเลยค่ะไฟเราก็จะใช้นะคะ225เหมือนเดิมค่ะแต่เป็ดนี้เราจะใช้แค่10นาที15นาทีเท่านั้นนะคะนี่ค่ะ15นาทีไฟ225นี่ค่ะเป็ดเราก็สีสวยอย่างนี้แล้วนะคะนี่คือการรัดเนื้อเป็ดค่ะเราก็จะลดไฟลงให้เหลือ160ค่ะ160องศาเซลเซียสไฟบนล่างนะคะปล่อยไปเลยค่ะ1 ชั่วโมงครึ่ง1 ชั่วโมงครึ่งค่ะนี่หลังจาก1 ชั่วโมงครึ่งนะคะผ่านไปยายก็จะเพิ่มไฟขึ้นมาค่ะเป็นไฟ225นะคะอีก10นาทีเนี่ยน้ำในเป็ดนี่นะคะมาราดเป็ดยิ่งดีค่ะนี่ค่ะก่อนที่เราจะเอาเป็ดลงนะคะเราก็จะเอาน้ำเนี่ยราดบนตัวเป็ดเพื่อที่จะให้หนังเป็ดพองใครที่เปิดเตาทำบ่อยๆก็ได้ค่ะ2-3 ครั้งก็ดีแต่คราวนี้ยายว่าเป็ดเขาสีสวยแล้วยายเลยไม่ทำนะคะนี่ค่ะราดลงไปน้ำเป็ดจากนั้นเราก็จะมาใช้ไฟ225สุดท้ายค่ะอบเข้าไป10นาทีพอนะคะนี่ค่ะยายเปิดไฟไว้แล้วเอาเข้าไปใหม่10นาทีสุดท้ายนี่ค่ะเป็ดเราก็เสร็จแล้วนะคะคือหลังจากที่เอาออกจากเตาอบห้ามทำอะไรกับเป็ดให้พักเป็ดไว้10-15นาทีนะคะเพื่อที่จะให้เป็ดเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นถ้าเราตัดตอนเนี้ยน้ำในเป็ดจากตัวเป็ดทั้งหมดจะไหลออกมาแล้วเราก็จะได้กินเป็ดแห้งๆนะคะนี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อย่าเพิ่งทำอะไรค่ะปล่อยไว้เลยให้เขาได้พักผ่อนชิวๆนะคะ10-15นาทีถึงตัดแล้วก็เอาไปเสิร์ฟตอนแรกยายจะเปิดไฟ225ค่ะเอาเป็ดเข้าไปสักประมาณ15นาทีเอาออกมาดูนะคะหรือว่ายายไม่ได้ออกมาดูครั้งนี้ยายก็จะลดไฟลงเหลือ160องศาเซลเซียสประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วเพิ่มไฟครั้งสุดท้าย225 10นาทีออกมาก็จะได้แบบนี้ค่ะจะใช้เวลาทั้งหมดเกือบ2 ชั่วโมงนะคะหลังจาก1 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็
ยายก็จะใช้มันฝรั่งนะคะที่อยู่ในน้ำเกลือที่นี่เขาจะมีสำเร็จแบบนี้เอาไว้ทำมันฝรั่งเชื่อมแล้วกินกับเป็ดหรือว่ากินกับเนื้อเนื้ออบนะคะหมูอบกรอบนะคะในวันคริสต์มาสมาดูกันค่ะยายก็จะเทน้ำออกนะยายจะใช้เนยประมาณ50 กรัมนะคะเทมันลงไปเลยแล้วก็เร่งไฟนะคะเร่งไฟเบอร์ 6เพื่อที่เราจะทำให้มันฝรั่งนี้ร้อนคือมันเราเนี่ยก็จะหอมเนยค่ะผัดกับเนยหอมเนยนี่แหละค่ะเขาช่วงคริสต์มาสเขาก็จะกินอย่างนี้กันนะคะเป็นช่วงที่กินแบบว่าอะไรก็แบบเนยนมครีมอย่างนี้นะคะเป็นอะไรที่ต้องทำใจค่ะอยู่ที่นี่นี่ค่ะผัดไปไฟเริ่มร้อนแล้วจากนั้นยายก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะซึ่งเป็นน้ำตาลทรายแดงนี่ค่ะถุงเขาก็จะเป็นอย่างนี้หรือเขาเรียกบ้านยายเขาจะเรียกบูนฟารินส์นะคะบูนฟารินส์จะใช้ประมาณ100 กรัมค่ะหรือแล้วแต่ปริมาณของมันฝรั่งนะคะใครไม่ชอบหวานก็ตัดลงนะคะให้เหลือประมาณ50 กรัมก็ได้ค่ะเห็นไหมเริ่มละลายสีสวยยายก็จะลดไฟนะคะเหลือเบอร์ 4แต่เขามีวิธีทำหลายวิธีนะคะไม่ใช่มีวิธีนี้วิธีเดียวอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้น้ำตาลทรายแล้วก็ปล่อยให้น้ำตาลทรายเนี่ยไหม้เป็นคาราเมลแล้วเอาเนยใส่เอามันฝรั่งใส่ค่ะแต่ของยายนี่วิธีรัดนะคะยายลดลงเบอร์ 2ค่ะเพราะเดี๋ยวน้ำตาลจะขมนะถ้าไฟแรงมากๆเนี่ยน้ำตาลจะขมค่ะคือลดระดับลงมาเรื่อยๆค่ะลดระดับไฟเพราะถ้ายายใช้เบอร์ 2ตลอดเงี้ยก็รอตั้งนานกว่ามันฝรั่งจะร้อนนะคะก็เลยเร่งไฟหน่อยแต่พอเราใส่น้ำตาลเนี้ยก็ผ่อนลงเลยค่ะเหลือเบอร์ 2เพราะเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ แล้วก็ไหม้แล้วก็ขมหนักกว่านี้นี่ค่ะนี่แหละค่ะมันเชื่อมของเดนมาร์กเป็นอย่างนี้เราก็จะเชื่อมให้เขาอยู่ให้มันฝรั่งเนี่ยติดกับอะไรล่ะเขาเรียกเคลือบคาราเมลให้มากที่สุดเคลือบน้ำตาลให้มากที่สุดนะคะเราจะรู้ได้ไงว่ามันฝรั่งเราพอยายก็จะคือใช้สายตานะคะมองดูว่ามันฝรั่งมันเชื่อมเราเนี่ยเขาดูดน้ำตาลไปมากขนาดไหนแล้วสีเข้มมากขนาดไหนแล้วนะคะก็จะพอค่ะนี่ค่ะปล่อยไว้เลย5 นาทีผ่านไปนะคะยายก็จะพอแล้วค่ะยายคิดว่ามันฝรั่งนี้ร้อนแล้วก็
ดูดน้ำตาลมากที่สุดแล้วนะคะ พอแล้วปิดไฟค่ะอันนี้เป็นซอสเกรวี่นะคะซึ่งยายก็จะเทน้ำเป็ดที่ว่าอบได้อะในถ้วยค่ะไฟกล้องอย่าดับค่ะจากนั้นก็ใช้แป้งละลายแป้งสาลีนะคะผสมน้ำละลายลงไปแล้วก็ใส่เกลือซอสเราก็จะเหนียวค่ะมีแค่นี้เทน้ำสต๊อกลงไปแล้วก็แป้งละลายกับน้ำนะคะแล้วก็เทลงไปแล้วก็เปิดไฟค่ะก็เคี่ยวไปอย่างเงี้ยจนเกรวี่เนี่ยเหนียวนะคะปรุงด้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็ใส่เนยนิดนึงก็เป็นอันเสร็จค่ะยายต้องขอโทษด้วยอย่าลืมเปิดกล้องความที่รีบนะคะทุกอย่างจะต้องเข้ากันผสมผสานกัน